จ้าเออนั่งลงหรือยังจ้านั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงหรือยังคะเยี่ยมมากคุณต้องนั่งลงก่อนคุณถึงจะได้กินนะคะกินให้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ใช่จะยืนกินนะคะคุณน้องหมาโอเคอร่อยไหมคะอร่อยไหมลูกอร่อยไหมอร่อยเนาะโอเคหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่เด้อ